เราเชื่อว่าหลายบ้านมีกล้วยน้ำว้างอมๆเหลือเยอะสำหรับเมนูนี้ทำไม่ยากนะคะอย่าเพิ่งทิ้งลงถังขยะหรือเอาไปทำปุ๋ยเป็นอันขาดเพราะนี่คือขุมทรัพย์หลังครัวที่หลายคนมองข้ามวันนี้นะคะเราจะมาเปลี่ยนกล้วยเหลือทิ้งพวกนี้ให้กลายเป็นนะคะช็อกบอนกล้วยหนึบหนับนะคะสูตรไม่ต้องง้อเตาอบนะคะทำกินเองก็ฟินทำขายก็กำไรเน้นๆช่วงนี้เด็กปิดเทอมเมนูนี้ไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งค่ะขั้นตอนแรกเราก็จะเริ่มด้วยนะคะการใช้กล้วยน้ำว้างงอมๆนะคะ10ลูกค่ะปั่นนะคะกับเครื่องปั่นอเนกประสงค์ในลักษณะอย่างนี้ซึ่งเครื่องปั่นตัวนี้นะคะหาซื้อได้ใน Shopee เราทิ้งลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้นะคะปั่นได้ดีมากๆและละเอียดและสมูทตี้มากๆค่ะที่สำคัญราคาหลักร้อยเท่านั้นนะคะไม่แพงเลยค่ะปั่นจนเนื้อเนียนละเอียดในลักษณะอย่างนี้นะคะค่อยๆปั่นหลังจากนั้นไปเทใส่กระทะเทฟลอนนะคะกระทะเทฟลอนตัวนี้ก็เป็นกระทะที่ใช้ดีมากๆนะคะเนื้อเทฟลอนค่อนข้างหนานะคะแล้วก็ใส่น้ำตาลรวมถึงเนยนะคะลงไปค่ะแล้วนะคะตั้งบนเตาแก๊สนะคะคนเบาๆนะคะไฟอ่อนนะคะที่สุดนะคะค่อนอ่อนบางคนก็ใช้ไฟกลางนะเตาไข่เตามังนะคะแล้วก็คนให้ตลอดเวลานะคะเพื่อที่จะให้มันหนืดขึ้นนะคะเราจะสังเกตได้จากความหนืดนะคะการใช้กระทะเทฟลอนแล้วก็ไม้พายอย่างเงี้ยทำให้มันร่อนง่ายนะคะและที่สำคัญไม่ไหม้ค่ะเพื่อนๆมีกระทะเทฟลอนก็ใช้ส่วนใครที่ยังไม่มีนะคะพิกัดก็ในตะกร้าทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วหลังจากนั้นใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะ2ช้อนโต๊ะค่ะตามด้วยน้ำค่ะคนส่วนผสมนะคะให้ละลายหมดนะคะเป็นเนื้อเดียวกันมันจะได้ลักษณะแป้งเปียกนะคะแบบนี้นะคะค่อยๆคนนะหลังจากนั้นเอากล้วยนะคะเมื่อกี้นะคะเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นนะจนเอามาปั้นเป็นลูกๆอย่างนี้ได้นะคะปั้นนะคะค่อยๆปั้นนะคะให้กลมที่สุดในลักษณะอย่างนี้หลังจากนั้นไปคลุกแป้งค่ะคลุกแป้งให้เคลือบกล้วยทั่วถึงเลยนะคะพอหลังจากนั้นเราใช้เกล็ดขนมปังที่เรามีอยู่นะคะที่เราเตรียมไว้นะคะคลุกนะคะทั้งหมดค่ะมันจะได้เป็นช็อกบอลในลักษณะอย่างนี้ค่ะค่อยๆคลุกนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆทำนะคะหลังจากนั้นใช้น้ำมันนะคะไม่ต้องตั้งให้ร้อนนะคะแล้วทอดด้วยไฟกลางค่อนอ่อนค่ะค่อยๆทอดค่ะทอดนะคะเพื่อที่จะให้มันกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็สุกอย่างทั่วถึงพลิกกลับตลอดเวลาทอดจนเหลืองนะคะเราจะสังเกตได้ว่าต้องเหลืองนะคะแล้วมันจะกรอบมากนะคะหลังจากนั้นค่ะพอใกล้สุกนะคะให้เราเร่งเป็นไฟแรงนะคะเพื่อที่จะไม่ให้มันอมน้ำมันนั่นเองค่ะค่อยๆทอดไปเรื่อยๆพลิกอย่างใจเย็นนะอย่าใจร้อนนะคะไม่งั้นมันจะไหม้เกล็ดขนมปังก็จะทอดออกมาไม่สวยหลายๆคนจะพลาดขั้นตอนนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะเมื่อเกล็ดขนมปังมันสุกเกินเนี่ยมันจะไม่สวยนะคะแล้วก็ขมด้วยพอทำไหม้ขึ้นมานะคะขนมที่แทนที่จะอร่อยนะคะก็จะกลายเป็นไม่อร่อยนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาไปพักให้เย็นนะคะแล้วเราก็จะเสิร์ฟนะคะเมนูนี้นะคะเพื่อนๆสามารถต่อยอดทำขายได้สบายๆเลยนะคะใครมีกล้วยงอมอยู่นะคะเป็นช็อกบอลจัดในลักษณะอย่างนี้นะคะขายขั้นต่ำ10 บาทกี่ลูกก็อยู่ที่บริเวณพื้นที่ตรงนั้นนะคะส่วนถาดก็มีในพิกัดในตะกร้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครที่มีกล้วยเหลือลองไปทำดูนะคะเมนูนี้อร่อยหนึบหนับแน่นอนจ้า